ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยวอมก็จะกลับไปเมืองไทยนะคะเย้วอมจะกลับไปเมืองไทย2 อาทิตย์นะคะพอดีว่าวอมขอลาหยุดฮอลิเดย์กับซูเปอร์ไวเซอร์นะคะเพราะว่าพอดีว่าก็จะเป็นวันแม่ด้วยเนาะก็เลยลาหยุดช่วงนี้เลยแล้วกันแล้วก็แบบช่วงนี้เนี่ยทำแลบไม่ค่อยออกเท่าไหร่ก็วอมคิดว่าถ้าหยุดไปเคลียร์สมองอะไรสักนิดนึงอะไรเงี้ยเผื่อไอเดียมันจะปิ้งขึ้นมาคุณแม่กับพี่เวิร์กกำลังเหลือนะคะครับผมก็เดินทางปลอดภัยเจอกันครับผมที่เมืองไทยเดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองไทยทริปนี้นะคะวอมกลับไปกับคริสนะคะคือคริสเนี่ยก็อยากพักสมองเหมือนกันก็เลยแบบตัดสินใจไปพร้อมกันเลยละกันนี่วอมนั่งรอคริสอยู่นะคะคริสก็จะมาประมาณ10 โมงแล้วเราก็จะไปแอร์พอร์ตด้วยกันไปประเทศไทยกันใช่พอดีว่าคริสอยากเรียนภาษาไทยเพราะว่าคือคริสเนี่ยอาจจะต้องไปเจอญาติแล้วก็ครอบครัวของวอมด้วยมองได้ไม่เข้าใจมองอะไรไม่เข้าใจGoing this time, I'm tired of staying, playing out this lie. We were just trying, why are we dying inside? Our love is iron, hypnotized for life. Don't you know that we need to grow? ถึงแล้ววันนี้รอกระเป๋าอยู่นะคะของคริสไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอยากบอกว่าเป็นกระเป๋าสีเงินคือหายากมากว่ามีกระเป๋าสีเงินหลายอันมากถึงเขาไหมคิดถึงมากเลยครับผมคิดถึงครับนี่พี่ชายตอนเองชื่อเบิร์กน้องสาวผมเองครับผมเบิร์กบอมเราหน้าเหมือนกันไหมครับผมก็คล้ายๆกันปั๊มวันนี้นะคะวอมก็อยู่บ้านแล้วคืออยากบอกว่าหิวมากแล้วก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จผมก็เลยบอกว่าเปียกสุดๆ Oh you already put the chicken โอเคก็กินกันนะคะตอนนี้เราก็อยู่เจกันอยู่กับพี่วอนครับผมแล้วก็คริสนะคะคริสเดินไปก่อนเลยนำหน้า Do you know where you're going forward กะว่าจะเดินกันเป็นโซนๆนะคะเพราะว่าเจเนี่ยแบ่งออกเป็นโซนก็เลยกะว่าจะมาเดินโซนแบบไล่จาก A ไปเลย A B C D แล้วใช่พี่เวิร์กเป็นไกด์ทัวร์ใช่ไหมได้เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเดินไปเรื่อยๆใช่ตอนนี้อยู่ในโซนเฟอร์นิเจอร์นะก็เดินดูไปเล่นๆนะคะคือตอนนี้ประเด็นคือรอเซินอยู่ก็เดี๋ยวจะเจอกับเซินประมาณตอนบ่ายๆแล้วเราก็จะไปกินข้าวเย็นกันนะคะ Days, those was the best days. High school went down on a Monday. In the hallway, saw you walking slow. Had to come and introduce myself. You knew me though, cause you was all up in my head. You knew you had me win. The only time นี่เราอยู่กับมาเซินไม่ได้เจอกล้องนานมากเลยวันนี้เรามากินอะไรกันคะกินชาบูชิบุย่านะคะพาวอมาลองสั่งได้เองเซินบอกว่าอร่อยมากมีซูชิแล้วก็ชาบูเนื้ออร่อยมากเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเนื้ออร่อยจริงไหม Before we even graduated we had grown apart That was a while ago I heard you're happy though I always think about you while I'm sitting eating Cheerios Why did you go? You're like a timeless cereal All Cheerios Take me back to our high school That's when I laid eyes on you So good yummy I really recommend this place you guys Shibuya Shabu ค่ะทุกคนก็นี่ก็คือผมสีใหม่ของวอมนะคะตอนแรกอะวอมจะย้อมสีน้ำตาลมะฮอกกานีนะคะแล้วคือมันออกมาเป็นแบบสีม่วงนิดนึงนะคะคือที่เขาทำสีนี้ให้เนี่ยเพราะว่าคือพอตอนจะผมแล้วอะมันก็จะแบบจางลงอะไรเงี้ยก็เป็นแบบหัวม่วงไปก่อนแล้วกันนะคะวันนี้นะคะเราก็จะไปปีนภูเขาทองกัน We are going to ภูเขาทอง
วันนี้นะคะคือวอร์มใส่ชุดที่วอร์มเพิ่งซื้อมาจาก JJ นะคะ ที่วอร์มชอบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นมีชิฟฟ่อนอยู่ข้างบนเนาะมันดูแบบสวยหรูดีวอร์มก็ใส่กางเกงลายทางซื้อมานานแล้วนะคะวอร์มคิดว่ามันเข้ากันดีถึงมันจะเป็นแบบสไตล์แบบปล่อยทั้งข้างบนข้างล่างนะคะแต่พอแบบมาแมทช์กันมันดูแบบสวยดีเนาะไม่รู้ว่าแต่งตัวแบบนี้จะเข้ากับการปีนภูเขาทองไหมแต่ว่าคือตอนเย็นเนี่ยวอมก็จะไปเจอเพื่อนที่สยามด้วยนะคะแต่งตัวอย่างนี้ไปเลยแบบทีเดียวทั้งวันอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปภูเขาทองเราจะต้องไป กินข้าว เติมพลัง เติมพลังกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว ใช่ ก๋วยเตี๋ยวอะไรค ก๋ว รั ย บ เตี๋ยวเนื้อครับผมวัดดงมูลเหล็ก แหม ที่ไหน อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยมาก อร่อยมาก Work review พี่เวิร์กสั่งไมโลนะคะ อร่อยไหมนะหวานไปป่ะ ก็ไม่โอเคนะ เหรอไหนลองดิโอเค กลมกล่อมไหม นุ่มเนี่ยของวอร์มเรียกว่าชาอพอลโลนะคะ ถ้าใครจะมาที่นี่ชื่อร้านคาเฟ่คอละครังนะคะ คือถ้าใครอยากจะมาสั่งอันนี้ก็คือชาอพอลโลพอดีว่าพวกเราอยากจะกินชากับกาแฟก่อนเติมพลังนะคะก่อนที่เราจะไปขึ้นภูเขาทองอ้าวความพี่ว่าเป็นไรพี่ว่าสะอึกนะคะกินเร็วเกินไปต้องใจเย็นๆเรากินเร็วกันไปเอ้า ก็เดมันนั่นไปนิดนึง คืออยากจะมาเติมพลังก่อนแล้วแบบคริสกับวอมก็ยังงงๆหน่อยๆ we are sleepy right so Yes ก็เลย จะลาก still jet lag yeah me too มากินชากาแฟใส่คาเฟอีนเข้าไปในเลือดก่อน แล้วพวกเราก็สั่งโรตีกล้วยหอมนะคะว้าวอร่อยมากเลยก็มาถึงยอดภูเขาทองแล้วครับผม ใช่นี่ ใช่ นี่ รอดอยู่ข้างบน รอดอยู่ข้างบน ได้ สวยมากเลย ได้ นี่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้วอร์มก็อยู่กับปิกกี้นะคะ เพื่อนวอร์มเองจำได้เปล่าที่อเมริกาบอกตอนที่วอร์มไปอเมริกานะคะวอร์มอยู่กับปิกกี้นะคะแล้วคราวนี้เนี่ยปิกกี้พามาเที่ยวที่เยาวราชปิกกี้พามากินที่ร้านลงโถคาเฟ่นะคะปิกกี้นะคะเป็นอินสตาแกรมเมอร์กล้องประจำตัวเป็นของตัวเองเลนส์งาม รู้เลยว่าที่พามาร้านนี้เพราะว่าอยากลงอินสตาแกรม everything about everything about everything อันนี้คือเอ็กโยกบันนะคะอย่าบอกว่าร้านนี้ควรมาจริงๆมันอร่อยมาก คือบอกว่าชาเนี่ยอร่อยมากวอมชอบตรงที่ว่ามันมีแบบที่ให้เขาแบบไปนั่งอยู่ข้างบนได้ด้วยแบบแต่ว่าต้องปีนบันไดขึ้นไปนะ